เดี๋ยวเราจะมาวัดความนิ่มกันนะคะเห็นไหมนิ่มมากๆเลยนะดูจะเห็นได้ว่ามันนิ่มมากนะคะเดี๋ยวเราจะแกะกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาวัดความนิ่มกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาวัดความนิ่มกันนะคะเห็นไหมนิ่มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะตัดแบ่งกันค่ะเดี๋ยวเราดูความนิ่มกันนะคะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า texture น่ากินมากนิ่มมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานเค้กหม้อแกงขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ